จัดสแน็คบ็อกซ์ให้พ่อหลุยกันนะคะ วันนี้เตรียมสำหรับตอนบ่ายนะคะ พยายามจะไม่มีแป้งมากจะได้ไม่ง่วงนะคะ มีผักนิดนึงพ่อหลุยชอบทานเมนูนี้นะคะก็อิ่มท้องด้วยนะคะแม่โบเตรียมครีมชีสไว้ให้จิ้มด้วยนะคะเอาผักจิ้มในนี้ได้เลยแล้วก็ปาดใส่กล่องแล้วก็เก็บเอาไว้อันนี้เป็นถุงเย็นนะคะเดี๋ยวพ่อหลุยไปถึงที่ทำงานก็จะเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นอันนี้ลูกเกดแบรนด์น่าจะต้องใส่ข้างๆนะคะเพราะไม่งั้นน่าจะปิดฝาไม่ลงอันนี้สนิกเกอร์รสสตรอเบอรี่นะคะเรียบร้อยค่ะ